ไอ้มีน้ำอ่ะอะไรนะมาสิคนเก่งมาสิไหนโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้วโอ้เก่งจังเลยหมอนน้องมาเล่นเยอะไหมเล่นเยอะโอ้ระวังจะตกเตียงนะลูกนะจะไปไหนเนี่ยมันจะตกเตียงอ่ะได้ยิงพอแล้วโอเคบ๊ายบายเรามาถึงที่พักแล้วขอสักผ้าเตรียมตัวออนเซ็นโอ้ดุมากเลยตัวนี้ล่ะจะแช่น้ำร้อนกับเขาไหมเตรียมเดงเชียร์จะแช่น้ำร้อนไหมลูกย่ากำลังเตรียมตัวจะไปแช่น้ำร้อนลุงพาแล้วแต่นี่เขามีที่นอนปูให้จะปูให้เรานอนตรงนี้นี่แช่น้ำร้อนด้วยเนี่ยแช่ที่นี่แหละแช่กับน้องที่นี่แหละสไตล์ญี่ปุ่นที่พักโอ้นี่นอนรอเลยเดี๋ยวจับแช่น้ำร้อนเลยนี่จับแช่น้ำร้อนเลยจับแช่น้ำร้อนเลยมีทีวีไม่มีอะไรมีชุดชาด้วยเราไปดูวิวข้างนอกリボン結び服どっちでもいいよน้ำพุธรรมชาติเซนที่เป็นจังหวัดที่มีที่แช่น้ำร้อนเยอะที่สุดของประเทศออกมาจากธรรมชาติเลยออกมาจากใต้ดินมีภูเขาทะเลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยจังหวัดอุอิตะไหนเดี๋ยวน้องดูสิลูกแก๊สเนี่ยแก๊สที่ออกมาเดี๋ยวพี่มิเขาจะไปโอเวอร์โหลดแช่ออนเซ็นไหนมิจังแช่ออนเซ็นด้วยตรงนี้สรุปได้เห็นเนี่ยเห็นออกมาเนี่ยเอ้าไปทำอะไรในนั้นที่นอนมีเยอะแยะไม่นอนไปกิ้งอะไรตรงนั้นออกมาได้ไหมโอ้